เมื่อรินน้ำลงในภาชนะน้ำจะเติมเต็มพื้นที่ว่างด้านล่างในก้นภาชนะจนเต็มก่อนที่ระดับน้ำจะค่อยๆสูงขึ้นเท่าๆกันในแต่ละภาชนะรูปร่างของน้ำจะเหมือนกับภาชนะในส่วนที่น้ำบรรจุอยู่เมื่อเอียงแบบจำลองให้ด้านใดด้านหนึ่งสูงขึ้นระดับผิวหน้าของน้ำจะรักษาระดับในแนวราบเสมอ